นี่คือเกาะหลักแรดอีกหนึ่งจุดดำน้ำต้องห้ามพลาดในทริป5เกาะชุมพรโซนใต้เป็นเกาะหินปูนไม่มีชายหาดลักษณะคล้ายแรดมีโขดหินเล็กๆ3ก้อนเชื่อกันว่าเป็นที่ผูกแรดจึงเรียกว่าหินหลักแรดใต้น้ำมีแนวปะการังที่สวยงามเหมาะแก่การมาดำน้ำชมทุ่งดอกไม้ทะเลที่อยู่เรียงกันนับร้อยกอถ้ามาช่วงที่ดอกไม้ทะเลหุบก็จะยิ่งสวยงามคล้ายกับทุ่งบลูเบอร์รี่ใต้ทะเลรวมถึงมีฝูงปลาตัวเล็กๆนับแสนตัวและมีปลาสวยงามนานาชนิดใครอยากมาเที่ยวที่นี่สามารถจอยเรือมาเที่ยวกันได้แบบวันเดย์ทริปกดบันทึกไว้ได้เลย